วันนี้เราจะมาพูดถึง4สัญญาณลับที่ผู้หญิงส่งให้ผู้ชายเวลาที่เธออยากให้กันแค่ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะสมัยนี้เรามักจะได้ยินคำว่าอ่อยหรือให้ท่ากันบ่อยๆซึ่งหมายถึงการแสดงออกว่ามีใจหรือสนใจอีกฝ่ายแล้วพยายามเข้าไปพูดคุยหรือมีการสัมผัสตัวเกิดขึ้นพูดง่ายๆก็คือเป็นการแสดงออกทั้งทางคำพูดและท่าทางที่ไม่ใช่คำพูดเพื่อแสดงความรู้สึกดีๆและดึงดูดความสนใจจากอีกฝ่ายนั่นเองถ้าสมัยก่อนอาจจะใช้คำว่าจีบทอดสะพานยั่วยวนหรือหยอกเย้าแต่ในปัจจุบันประโยคยอดฮิตที่มักใช้กันก็คือไปกินมาม่าที่ห้องเราไหมหรืออาจจะเป็นไปดูเน็ตฟลิกต่อที่ห้องเราไหมแวะไปดูแมวหมาที่ห้องเราก่อนไหมไปดูหนังกันไหมหรือไปดื่มชากันสักแก้วไหมการใช้ประโยคเหล่านี้จะมีประสิทธิภาพมากเพราะเป็นการซ่อนเจตนาที่แท้จริงว่าอยากจะมีอะไรกับอีกฝ่ายไว้ภายใต้สิ่งนี้ค่ะสงสัยใช่ไหมคะว่าสิ่งนี้คืออะไรวันนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังอย่างละเอียดเลยค่ะเพราะต่อให้ผู้หญิงอยากจะมีอะไรกับผู้ชายในวันนั้นมากแค่ไหนแต่ถ้าขาดสิ่งนี้ไปเธอก็อาจจะเปลี่ยนท่าทีทันทีแล้วพูดว่าพี่เป็นอะไรเนี่ยเมาเหรอและชิ่งหนีไปได้เลยดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึง3หัวข้อหลักๆค่ะ 1. ผู้หญิงจะรู้สึกมีความต้องการทางเพศสูงตอนไหน 2. ผู้หญิงส่งสัญญาณอะไรบ้างเมื่อเธออยากให้ผู้ชาย 3. เมื่อผู้ชายจับสัญญาณนั้นได้แล้วเขาต้องทำสิ่งนี้เพื่อจะไปถึงขั้นมีอะไรกันให้ได้นี่เป็นเคล็ดลับเด็ดที่ใช้ได้กับผู้หญิงส่วนใหญ่เลยนะคะตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบนะคะหัวข้อที่ 1. ผู้หญิงจะรู้สึกมีความต้องการทางเพศสูงตอนไหนคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเวลาคบกันมีแต่ผู้ชายที่ต้องการเรื่องอย่างว่าแต่จริงๆแล้วผู้หญิงก็มีความต้องการไม่แพ้ผู้ชายเลยค่ะเพียงแต่พวกเธออดทนได้ดีกว่าเท่านั้นเองแน่นอนว่าโดยทั่วไปแล้วความต้องการทางเพศของผู้ชายจะสูงกว่าผู้หญิงมากแต่ผู้หญิงก็มีความต้องการเหมือนกันนะคะเพียงแต่ด้วยสายตาของสังคมหรืออคติต่างๆทำให้พวกเธอต้องเก็บซ่อนหรืออดทนต่อความต้องการของตัวเองอยู่บ่อยครั้งแม้แต่ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วก็มีน้อยคนที่จะกล้าใช้สามีเป็นที่ระบายความต้องการทางเพศของตัวเองได้อย่างเต็มที่แต่ถึงอย่างนั้นผู้หญิงก็มีช่วงเวลาที่ความต้องการทางเพศสูงขึ้นจนยากจะอดทนเหมือนกันค่ะและเมื่อไหร่กันล่ะที่ผู้หญิงจะคิดถึงผู้ชายและอยากมีอะไรด้วยมากๆเราจะแบ่งเป็น3ช่วงหลักๆดังนี้ค่ะ 1. ช่วงตกไข่ช่วงที่ผู้หญิงมีความต้องการทางเพศสูงที่สุดก็คือช่วงตกไข่นี่แหละค่ะโดยปกติแล้ววันตกไข่จะนับจากวันแรกที่มีประจำเดือนไปอีก14วันและช่วง5วันก่อนและหลังวันตกไข่จะเป็นช่วงที่มีโอกาสตั้งครรภ์สูงจากผลการวิจัยพบว่าผู้หญิงที่ใกล้วันตกไข่ส่วนใหญ่จะมีความต้องการทางเพศสูงขึ้นและผู้หญิงในวันตกไข่จะมีความคิดทะลึ่งผุดขึ้นมาตลอดเวลาและจำนวนครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ก็สูงขึ้นถึง4 เท่าเลยทีเดียวเหตุผลที่ความต้องการทางเพศของผู้หญิงสูงขึ้นอย่างกระทันหันในช่วงตกไข่เป็นเพราะสัญชาตญาณการสืบพันธุ์ของมนุษย์ที่มีมาแต่โบราณค่ะสัญชาตญาณตามธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องการสืบทอดเผ่าพันธุ์ได้วิวัฒนาการร่างกายของเราให้พร้อมตั้งครรภ์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดการมีเพศสัมพันธ์บ่อยครั้งในช่วงที่ไข่พร้อมจะปฏิสนธิจะมีโอกาสตั้งครรภ์สูงที่สุดความต้องการจึงเพิ่มขึ้นนั่นเองหากไม่ได้วางแผนที่จะมีลูกนี่เป็นช่วงที่ต้องให้ความสำคัญกับการคุมกำเนิดเป็นพิเศษแต่เนื่องจากเป็นช่วงที่ระดับฮอร์โมนเพศหญิงพุ่งสูงสุดความต้องการทางเพศจึงสูงมากและมีแนวโน้มที่จะตอบสนองต่อเรื่องเพศสัมพันธ์ได้ดีเป็นพิเศษดังนั้นในช่วงตกไข่แค่แฟนหนุ่มหรือสามีแต่ตัวนิดเดียวก็รู้สึกซาบซ่านไปทั้งตัวแล้วล่ะค่ะนอกจากนี้ยังเป็นช่วงที่อารมณ์อ่อนไหวและเปราะบางเป็นพิเศษในขณะเดียวกันระดับฮอร์โมนเพศชายที่มีอยู่เล็กน้อยในร่างกายก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเล็กน้อยด้วยดังนั้นผู้หญิงอาจจะดูก้าวร้าวขึ้นหรืออาจจะเป็นฝ่ายนำเกมรักอย่างดุดันก็ได้ค่ะ 2. ตอนที่เหนื่อยและเหงาสำหรับผู้หญิงแล้วเรื่องบนเตียงไม่ได้เป็นเพียงการปลดปล่อยความต้องการทางเพศเท่านั้นแต่ยังมีแง่มุมของการเชื่อมโยงทางจิตใจกับผู้ชายที่แข็งแกร่งกว่าแน่นอนว่าใครๆก็อยากจะร่วมรักกับคนที่ตัวเองรักแต่สำหรับผู้หญิงแล้วพวกเธอจะมีภาวะทางจิตใจที่อยากจะยืนยันความรักผ่านการมีเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่รู้สึกเหนื่อยและเหงาค่ะ 3. เมื่อรู้สึกถึงความรักของผู้ชายผู้หญิงมีความต้องการที่จะได้รับการปกป้องสูงกว่าผู้ชายดังนั้นเมื่อเธอรู้สึกถึงความรักความอบอุ่นและการปกป้องจากผู้ชายเธอก็จะอยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ขั้นต่อไปที่จริงจังยิ่งขึ้นบางครั้งคำพูดที่อบอุ่นและอ่อนโยนเพียงคำเดียวก็สามารถกระตุ้นความต้องการของผู้หญิงได้มากกว่าการสัมผัสตัวที่ลึกซึ้งเสียอีกเพราะผู้หญิงจะรู้สึกว่าผู้ชายที่ใส่ใจและดูแลเธออย่างละเอียดอ่อนนั้นเซ็กซี่มากค่ะหัวข้อที่4สัญญาณลับที่ผู้หญิงส่งให้เมื่อเธออยากให้คุณอย่างที่บอกไปค่ะว่าผู้หญิงก็มีความต้องการและบางครั้งก็อยากจะเป็นฝ่ายแสดงออกก่อนว่าอยากมีอะไรกับผู้ชายแต่ต่อให้อยากแค่ไหนก็แทบจะไม่มีใครพูดออกมาตรงๆว่าอยากมีอะไรกับเธอหรอกค่ะ
ดังนั้นพวกเธอจึงมักจะส่งสัญญาณอ้อมๆผ่านท่าทางหรือสายตาเพื่อให้อีกฝ่ายรับรู้ได้เอง แต่ปัญหาก็คือต่อให้ผู้หญิงส่งสัญญาณมากแค่ไหนผู้ชายจำนวนมากกลับไม่รู้ตัวทำให้พลาดโอกาสและจังหวะดีๆไปอย่างน่าเสียดายวันนี้เราจะมาบอกสัญญาณที่ผู้หญิงส่งให้เป็นขั้นๆไปตั้งใจฟังให้ดีนะคะสัญญาณเหล่านี้อาจไม่ได้หมายถึงเรื่องบนเตียงเสมอไปแต่เป็นสัญญาณของความรู้สึกดีๆที่ชัดเจนแน่นอนค่ะ 1. เปลี่ยนเป็นน้ำเสียงออดอ้อนอันดับแรกคือโทนเสียงของผู้หญิงจะเปลี่ยนไปค่ะไม่ว่าปกติเธอจะมีน้ำเสียงที่ชัดเจนฉะฉานหรือมีโทนเสียงที่สุขุมนุ่มลึกแค่ไหนแต่เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้ชายที่เธออยากอิงแอบเธอมักจะเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงที่ออดอ้อนปนเสียงขึ้นจมูกและบางครั้งก็จะแงโดยไม่มีเหตุผลโดยเฉพาะเวลาที่ผู้หญิงเล่าเรื่องราวความทุกข์ใจของตัวเองหรือนินทาใครสักคนให้ฟังนั่นเป็นสัญญาณว่าเธออยากให้ผู้ชายเข้าข้างและเห็นใจเธอค่ะผู้ชายที่รู้จักผู้หญิงดีจะไม่คิดว่าทำไมผู้หญิงคนนี้แงจังแต่จะมองเห็นว่านี่คือโอกาสที่จะคว้าหัวใจของเธอมาครองและใช้โอกาสนั้นให้เป็นประโยชน์ 2. ส่งสายตาเขินอายสมมติว่ากำลังดื่มด้วยกันแล้วบรรยากาศก็เป็นใจมากๆผู้หญิงจะเริ่มจ้องมองผู้ชายบ่อยๆระหว่างที่คุยกันแล้วพอสบตากันเธอก็จะยิ้มอย่างเขินอายแต่ก็ยังคงจ้องมองอยู่ถ้าผู้หญิงทำแบบนี้ซ้ำๆนั่นคือสัญญาณว่าเธออยากมีอะไรด้วยแต่เขินอายจนไม่กล้าพูดออกมาตรงๆเมื่อถึงตอนนั้นลองใช้คำพูดนุ่มนวลถามเธอว่าวันนี้ไม่ต้องกลับบ้านได้ไหมอยู่ด้วยกันนะผู้ชายมักจะบอกว่าเวลาที่ผู้หญิงมองมาแล้วทำถ้าเขินอายยิ่งทำให้เธอดูน่ารักและน่าทนุถนอมมากขึ้นไปอีกค่ะ 3. ตั้งใจดื่มมากกว่าปกติจากผลสำรวจนักศึกษามหาวิทยาลัยหญิงในหัวข้อเมื่อต้องการมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกกับแฟนหนุ่มคุณมักจะทำอย่างไรพบว่า 20% ตอบว่าจะชวนไปดื่มด้วยกันปกติถ้าเป็นเวลาอื่นอาจจะรีบบอกว่าต้องกลับบ้านแล้วแต่ถ้าเธอไม่รีบร้อนนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าเธอกำลังคาดหวังเรื่องบนเตียงอยู่ลึกๆหรือบางครั้งเธอก็จะตั้งใจดื่มให้มากกว่าปกติเพื่อแสดงท่าทีที่ผ่อนคลายและเป็นกันเองมากขึ้นเมื่อเธอเตรียมใจพร้อมแล้วเธอก็อาจจะพูดว่าอยากอยู่ด้วยกันต่อจังหรืออาจจะจงใจพูดเรื่องทะลึ่งทะลึ่งหรือขยับเข้ามานั่งใกล้จนหน้าอกของเธอสัมผัสกับแขนของผู้ชายหรืออาจจะเป็นฝ่ายเริ่มสกินชิปอย่างกระตือรือร้นหรืออาจจะแกล้งทำเป็นเมาแล้วหายใจแรงๆหรือพูดจาและแสดงท่าทีว่าเขาหล่อมากและเธอรักเขามากเป็นต้น 4. เป็นฝ่ายเริ่มสกินชิปที่ลึกซึ้งก่อนแม้ว่าจะมีบางคนที่ชอบการสกินชิปเป็นปกติอยู่แล้วแต่ถ้าความถี่หรือระดับของการสัมผัสตัวมันแตกต่างไปจากเดิมนั่นอาจเป็นการแสดงออกถึงความต้องการที่ซ่อนอยู่ของผู้หญิงค่ะเพราะเมื่อมีความต้องการก็จะอยากสัมผัสอีกฝ่ายและอยากจะกระตุ้นความต้องการของอีกฝ่ายด้วยจึงเกิดการสกินชิปอย่างต่อเนื่องแต่การสกินชิปของผู้หญิงจะมีความหมายแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าเธอสัมผัสส่วนไหนค่ะส่วนที่บ่งบอกถึงความรู้สึกดีๆทั่วไปคือไหล่และหลังโดยเฉพาะผู้ชายที่ประสบการณ์น้อยมักจะตีความการแต่ไหล่ว่าเป็นการแสดงความสนใจอย่างมากซึ่งนั่นเป็นความเข้าใจผิดแค่การแต่ไหล่เป็นเพียงการแสดงความรู้สึกดีๆในระดับเพื่อนมนุษย์เท่านั้นแต่อย่าเพิ่งผิดหวังไปนะคะเพราะต่อให้เป็นผู้หญิงที่ชอบสกินชิปแค่ไหนเธอก็จะไม่แตะต้องตัวคนที่ไม่รู้สึกดีด้วยเลยแล้วผู้หญิงจะสัมผัสส่วนไหนเพื่อยั่วยวนผู้ชายในทางเพศกะนั่นล่ะการจับมือการนวดแขนหรือการสัมผัสหน้าอกหรือต้นขาถือเป็นสัญญาณทางเพศที่ชัดเจนเข้าเวลาที่ดื่มด้วยกันเธอก็อาจจะยอมให้มือของผู้ชายเผลอไปโดนหน้าอกของเธอโดยไม่ว่าอะไรแล้วก็ยิ้มพร้อมกับจับมือหรือลูบแขนลูบต้นขาของเขาตอบการสกินชิปที่ลึกซึ้งแบบนี้จะเป็นการนำไปสู่เรื่องบนเตียงอย่างเป็นธรรมชาติค่ะหัวข้อที่ 3เมื่อผู้ชายจับสัญญาณได้แล้วเขาต้องทำสิ่งนี้เพื่อจะไปถึงขั้นมีอะไรกันให้ได้เชื่อว่าผู้ชายหลายคนคงเคยมีประสบการณ์ที่ผู้หญิงส่งสัญญาณที่กล่าวมาทั้งหมดพอคุณจับสัญญาณได้แล้วรุกเข้าไปอย่างลูกผู้ชายกลับโดนผลักไสพร้อมกับคำว่าพี่เป็นอะไรเนี่ยเมาเหรอใช่ไหมล่ะคะในยุคสมัยนี้การไปแตะต้องตัวผู้หญิงผิดๆอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ทำให้หลายคนสับสนว่าจะต้องรุกต่อหรือถอยออกมาดีคงไม่เข้าใจใช่ไหมคะว่าทำไมทีแรกถึงส่งสัญญาณว่าอยากมีอะไรด้วยแทบตายแต่พอจะไปขั้นต่อไปกลับทำแบบนี้อุตส่าห์เลี้ยงข้าวเลี้ยงเหล้าพอมาถึงปลายทางกลับเล่นตัวซะงั้นน่าหงุดหงิดใช่ไหมล่ะคะแต่คุณรู้ไหมคะว่าผู้หญิงทุกคนต่อให้ตัวเองอยากมีอะไรด้วยแค่ไหนแต่ถ้าผู้ชายไม่ให้สิ่งนี้กับเธอก็มักจะไม่ยอมมอบร่างกายให้ง่ายๆหรอกค่ะในมุมของผู้ชายอาจจะคิดว่าก็อยากทั้งสองฝ่ายแล้วทำไมต้องเล่นตัวด้วยแล้วก็พานจะโมโหเอาได้แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะแล้วสิ่งนี้ที่ผู้หญิงต้องการคืออะไรกันล่ะมันก็คือข้ออ้างหรือเหตุผลนั่นเองค่ะ ผู้หญิงทุกคนมีความกังวลว่าผู้ชายอาจจะมองว่าเธอเป็นผู้หญิงง่ายๆและยังกังวลว่าหลังจากมีอะไรกันแล้วท่าทีของผู้ชายจะเปลี่ยนไปพวกเธอกลัวว่าจะถูกหลอกใช้แล้วทิ้งค่ะดังนั้นกว่าจะยอมมีอะไรกับใครผู้หญิงจึงต้องคิดให้รอบคอบกว่าผู้ชายมากสุดท้ายแล้วภาพที่ผู้หญิงต้องการก็คือฉันไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆแต่ที่ยอมมีอะไรด้วยก็เพราะถูกผู้ชายรบเร้าจนต้องยอมเธอต้องการเหตุผลนั้นมาเป็นเกราะป้องกันตัวเองค่ะ
ดังนั้นอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าประโยคอย่างไปกินมาม่าที่ห้องเราไหมหรือแมวที่ห้องเราน่ารักมากเลยนะแวะไปดูไหมถึงได้ผลดีกว่าการพูดว่าไปมีอะไรกันไหมเพราะประโยคเหล่านี้ได้มอบข้ออ้างให้กับผู้หญิงว่าฉันไม่ได้จะไปมีอะไรกับผู้ชายคนนี้นะก็แค่หิวเลยจะไปกินมาม่าเฉยๆในมุมของผู้ชายอาจจะคิดว่าข้ออ้างตื้นๆแบบนั้นมันจะสำคัญอะไรนักหนาแต่จะทำยังไงได้ล่ะคะเพราะถ้าผู้หญิงยอมรับว่าตัวเองยอมมีอะไรด้วยง่ายๆก็จะยิ่งเพิ่มความกังวลว่าตัวเองจะถูกมองเป็นผู้หญิงง่ายๆและอาจถูกทิ้งได้ในที่สุดนี่จึงเป็นส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆดังนั้นประโยคที่ผู้ชายส่วนใหญ่น่าจะเคยใช้กันอย่างเชื่อใจพี่นะแค่จับมือเฉยๆข้ออ้างตื้นๆเพียงข้อเดียวนี้สามารถทำให้ผู้หญิงใช้เป็นเหตุผลในการหาความชอบธรรมให้ตัวเองได้ว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆนะแต่โดนที่เขาหลอกจนเผลอมีอะไรด้วยไปจนได้สรุปอีกครั้ง 1. ผู้หญิงจะรู้สึกมีความต้องการทางเพศสูงตอนไหนช่วงตกไข่ตอนที่เหนื่อยและเหงาเมื่อรู้สึกถึงความรักของผู้ชาย 2. 4สัญญาณลับที่ผู้หญิงส่งให้เมื่อเธออยากให้คุณเปลี่ยนเป็นน้ำเสียงออดอ้อนส่งสายตาเขินอายตั้งใจดื่มมากกว่าปกติเป็นฝ่ายเริ่มสกินชิปที่ลึกซึ้งก่อน 3. เมื่อผู้ชายจับสัญญาณได้แล้วเขาต้องทำสิ่งนี้เพื่อจะไปถึงขั้นมีอะไรกันให้ได้สิ่งนั้นก็คือข้ออ้างหรือเหตุผลนั่นเองค่ะการให้เหตุผลกับเธอจะทำให้เธอไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงง่ายๆครั้งหน้าจะกลับมาพร้อมกับเนื้อหาที่สนุกและมีประโยชน์กว่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ